สวัสดีครัสวับสดีครัขอต้อนบรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแฟนบอสวัสดีครับยกุ้งกรุงกุ้งกุ้งกรุงกุ้งกุ้งโดนหลอกสะม่วนใช่ นี่วันนี้เรามา4 คนนะพี่ปอนกับใช่การรีแคป EP 13 14อ่าถ้าเรียงตามอายุเนี่ยพี่ปอนเป็นใบบัวบุญธริกาเหรอถูกต้องอ๋อยายฉัดพี่เอกเป็นชมพูฉันเป็นฉัดฟ้าส่วนอีกตาตัวละครยฉันก็โดสุดเป็นนตลอดพุทธิชาศกสิจะที่จะบอกคืออีเจจุกกับเป็นอันดับ3เป็นพุทธิชาอ๋ออ๋อที่สุดท้ายแล้วว่ายืนแบบอ๋อไม่คือพุทธพิชาเขาเฟียสป่ะอ่า แล้วเขาเนี่ย เฟียสเฟะ นึกโอ้ว่าของเขายก็สำหรับใครที่กำลังหาคลิปรีแคปของ EP 13หาไม่ต้องหาไม่เจอ หานะคะอันนี้คือรวบตึงเลย13 14เพราะว่าบอกตามตรงว่าทนไม่ไหวคือทนเราอ่าน EP ไม่ไหวใช่13ปุ๊บเราดู14ต่อเลยแล้วก็รีแคปรวบทีเดียว13 14แต่ใช่จะทุกคน ใช่ขออนุญาตรวบจ้ะตึงเพราะว่าคิดแล้วว่าดู13ไปรีแคปไปก็โง่ไปดูเฉลยเลยเถอะเงี้ยก็เลยมาดูคือ14พลิกเลยตอนพลิกตอนนาทีแบบ9 นาทีสุดพลิท้ายกตอนจริงๆอ่ะอืมอืมพลิกตอนประมาณ5 นาทีสุดท้ายตามเดิมคืออืมเหมือนกับอืว่าพอมซีรีส์มันปูมาเนอะว่าแบบอ่าป่านปุ๊บผิดอืมก็เลยว่าเกือบจะถูกแล้วแหละก็ป่านจิ้มนั่นแหละแต่ไม่แต่ตายแต่ไม่ตุยไม่คือซีรีส์อ่ะเขาปูมาให้เราคิดเนอะว่าเอ๊ะคนนี้หรือเปล่านะคนนั้นหรือเปล่านะแต่ค่อยๆเด็ดไปทีละคนทีละคนให้ตุยไปคนนี้ตุยคนนี้อืมตุยอ้าวแล้วก็จะแบบอ้าวไม่ใช่คนนี้อ้าวคนนี้ไม่ใช่อ้าวอย่างเงี้ยคือเราเคยคุยกันตั้งแต่แรกอะว่าพุทธพิชามีความน่าสงสัยมันมีความเป็นแบบมีความสตรอเบอรี่อยู่ที่แบบมันเอยังไงสัอกอย่างหนึ่งอะแบบมันซ่อนอะไรไว้วะแต่ว่าพอดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆอะกลายเป็นว่าพุทธพิชาดูเป็นคนที่แบบหลอกไม่เนียนอะไปจ้างจิโกะมาขับรถชนก็ถูกจับได้อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือพุทธพิชามันไม่ใช่คนแบบวะนี้น่ะเหรอที่คนแบบนี้มันที่จะเป็น last boss อืนี้ มเอาแล้วก็เป็นชีจริง อืมคือสงซึ่งเอาคือสงสัยจริงๆนะไปแล้วตัดไปแล้วความเฟีคือยสในพาร์ทสุดท้ายเนี่ยมันสามารถกลบในสิ่งที่ผ่านมา10 กว่า EPได้เหรอวะแล้วมันดูไม่ใช่เป็นพิชาที่เรารู้จักเลยนะพิชาเออสุดท้ายอ่ะเออคือไอการแต่ที่เห็นภาพออกมาแล้วเสร็จแล้วก็ไปเฟียสใส่เฉยๆแล้วแต่ผลก็ทำหน้าแวินิจฉัยปลกของหมอนี่คือคนที่เป็นโรคเนี้ยเขาจะเสียความทรงจำในอดีตอะไรอย่างเงี้ยเหรอคือโรคลมชักเนี่ยมันเป็นโรคทางสมองเจะจุกแล้วก็อ่ามันคือการที่สมองขาดออกซิเจนเป็นบางช่วงพอสมองขาดออกซิเจนมันก็จะปั๊มเปิดงงอะไรอย่างเงี้ยแบบใช่ไม่ใช่งงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อนางก็เลยงงๆเนาะงงงองอ้องของนางอยู่นะของนางก็ไม่รู้ไงอ๋ออันนี้จริงเป้าวะหรือเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยอ่าๆจริงค่ะจบเข้าใจงง ได้แต่นางก็โดนหยิกแล้วนางก็รู้สึกตัวตลอดนะฉันก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะนางแกล้งหรือเปล่าไงมาแต่คือไอ้เรื่องอัลฟาอะนะอาจจะแบบอ่องงงไปจริงๆอะไรเงี้ยอืมแล้วก็เวลาเจออะไรที่มันเอ็กซ์ตรีมมันก็จะสลบไปอะไรเงี้ยอาจจะแบบลืมไปอืมอ่ะงั้นขอพูดถึงฉากใน EP 13ก่อนเลย อืมฉากป้าโฉมโอ้โหไม่ผิดหวังป้าโฉมกับแม่เป้ใช่ไหมป้าโฉมแม่เป้ด้วยแล้วก็ป้าโฉมตอนฉากที่โดนมัดอืมแล้วธนานู่นนี่นั่นมาได้ป่านมาโอ้พี่ปอนธนาเอาฉัตรฟ้าไปยังไงคะทฤษฎีแรกของคุณไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ธนาต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เกี่ยวมาเป็นเกี่ยวผู้ถูกกระทำไง เกี่ยวโอเคกี่โมง เกี่ยวตอนตายธนาไงเกี่ยวตอนสุดท้ายไงด้วยความเป็นธอะไรคะนาเป็นคนเป็นดีใช่ไหมเหยื่อเหมือนกันเหยื่อสรุปว่าก็เป็นฆาตก็ไม่กรอยู่ดีเชิงว่าดีก็เป็นฆาตเกรอยู่ดี ออคือแต่ว่าไม่ถ้าได้เกี่ยวข้องกับการหาของฉัตรฟ้าเลยนะเออบูถ้าชาความด้วยพฤติกรรมรักมันคือเฉยความบนบูชาความรักจริงอืมๆโอ้มันโหๆซึ่งส่วนตัวแอบรู้สึกว่าในเวอร์ชันนั้นคือ
บทบทจะตุยก็ตุยซะเออือ ม หมดจะตุยก็ตุยมันเหฉ่ำกันทุมือนแบบกคนเลยเนาะแบบอยู่ดีๆก็ร่วงแบบร่วงเป็นใบไม้เลยเอาอืมเข้าใจแต่เอแค่งงงอันหนึงด้วยเหมือนกันว่าทำไมป่านต้องฆ่าป้าโฉมพยาหลักนคือฐานฉันว่านางอ่ะปักมาตั้งแต่แรกแล้วว่าจะฆ่าล้างทุกคนให้หมดล้างให้หมดอืมแต่อันนี้ประโฉมมายื่นมือมาให้ความช่วยเหลืออ้าวโอเคมาช่วยเสร็จก่อนเดี๋ยวฉันก็จัดการให้หมดเลยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็เหมือนจะแบบจะคอตตอด้วยก็คือทุกอย่างจะเอสซีโร่รีเซ็ตอืมคือแสดงว่าจริงๆแล้วป่านกับป้าโฉมเนี่ยมันไม่ได้ร่วมมือตั้งแต่แรกถูกไหมเพิ่งจะมาแบบเช็คแฮนด์กันตอนที่ป่านจิ้มยายโดนจิ้มฉัดล่วงไปแล้วใช่น่ากลัวเนาะบ้านเนี้ยมันเฟียสมากนะคือความเป็นแม่บ้านความเป็นนางเจ้ารีพอร์ตอืเป็นใมดๆแล้วก็แบบว่าเป็นนางที่แบบไม่สนใจใดๆแล้วก็ฉะคือไปฉะมาตัวละครป้าโฉมเป็นตัวละครที่รู้สึกว่ามิติมันลึกมากเลยนะเป็นแม่บ้านที่หลงรักเจ้านายเท่านั้นเลยอ่ะแล้วก็เป็นคนตรรกะวิบัติอ่ะนางทำทุกอย่างนะเพื่อเจ้านายนะเพื่อคนที่นางรักแต่นางก็เกลียดคุณอโศกไง คือที่นางพูดว่าเนี่ยอยู่กันบนหอคอยงาช้างทำให้ชีวิตคนนู้นคนนี้เป็นยังไงทำให้คุณฝ้ายต้องตายทำให้อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมนางก็เกลียดอือโศกมนะแต่นางก็รักอโศกเหมือนกันแล้วนางคือก็เป็นคนนางตรรกะนานางเหมือนงเพี้ยนไปเกลียด หมดแล้วอ่ะสารตั้งต้นก่อนเลยก็คือยายสองคนยายฉัตรกับยายพุทธิถูกไหมอืมนี่คือสารตั้งต้นของความฉิบทุกอย่างเพราะว่าถ้ายายฉัตรไม่เป็นเอาตุ๊กตาหมีไปชนบ่อน้ำแล้วไหลล่วงลงไปอยู่ดีๆไม่ชอบใช่ไหมอย่างนี้ไม่แต่คือป้าโฉมนางรีพอร์ตตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะตกบ่อน้ำอีกอืมก็คือก็คือนางอยากเป็นคุณนายเบอร์หนึ่งนั่นแหละเพราะว่าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำเพื่อบูชาความรักเอาชุดแม่เป้ไปใส่เลยไปแล้วไม่แต่คือตรรกะนางแปลกๆคือเป็นคนตัวละครที่เวียดแปลกอ่ะอืมคือเรารู้สึกว่าวิธีการคิดของป้าโฉมมันเราตอบไม่ได้ว่าเขาคิดอะไรอ่ะตรรกะเขาเป็นแบบไหนอ่ะเขาจับอะไรมาโยงกับอะไรบ้างในชีวิตนี้อะไรเงี้ยน่ากลัวคือมันหาโลจิกไม่ได้สำหรับป้าโฉมอ่ะเออมันเป็นความไซโคแพธอยู่ในตัวอะเป็นเนาะเออน่ากลัวมากอ่ะซึ่งมันจะมีชอบมันมีความอฉากย่างที่เราเห็นที่อืม เวลานัดมาอยู่ดีๆจะคุ้มดีคุ้มร้ายอ่ะอืมอยู่ดีๆจะเทิร์นขึ้นมาก็เทิร์นนั่นน่ะว่าไงเจ๊ต่อเลยฉันชอบฉากที่นางโดนรัดคออะนางร้องโอ้นางเล่นไม่หยุดแล้วแล้วนางโอ้โหแล้วแบบขาดจนเล่นจนขาดใจเนาะเออืมอโอ้โหคืออันนี้เล่นขนาดไม่เชื่อเลยว่าเห็นภาขาดใจของแท้พไม่เห็นเลยนะอืเอมอคือเขาทุกคนที่เล่นเรื่องนี้เลยเขาเล่นให้เราเชื่อหมดเลยอะเชื่อจริงๆแบบฉากต่อสู้ฉากฟันกันฉากอะไรอย่างเงี้ยคือเราเชื่อหมดเลยว่าเขาทำจริงอะอืมเราจะมีความหวาดเสียวเราจะมีความกลัวไปด้วยลุ้นไปด้วยเพราะว่าเขาเล่นกันถึงแล้วมันส่งถึงเราไง ถ้าเล่นไม่ถึงสู้แบบฉากต่อสู้บางอันที่ปอนชอบบ่นว่าแบบมันจะมีเสียงเฮ้อเฮ้ออย่างเงี้ยมันจะไม่อินขนาดนี้นึกออกไหมสมมติว่าอ่ะถ้ายายป่านถือกรรไกรมาแล้วแบบเฮ้ยเนี่ยเราจะแบบไม่อินมาอืมกเท่านี้ไงอืมนึกออกปะเจ๊ตุกชอบฉากที่ป้าโฉมเล่นตรงนั้นที่ชมพูด่าไม่หยุดเหรออีป้าไม่หยุดเลยใช่ไหม อีป้า เดี๋ยวตัดมีมให้มึงนะเอาอะไรป้านะมึเดี๋ยวตัดงเอาอะไรมีมให้นะให้น้องกูแดกจนอีพีสิบแล้วสี่ชมพูนุชก็ยังเป็นผู้ถูกกระทำอีกแล้วเออมีอีพีไหนที่อ้ายไม่ร้องไห้มั้งคะลูกไม่มีค่ะโอ้โหทุกแต่ว่าเรื่องเลยเนาะแต่ว่าตอนคือพี่ว่าจบของชมพูสวยอืมอืมจบชมพูสวยนี่แหละมันมีคุณค่าในวันเวลาที่มันไม่เหลืออยู่เนี่ยแหละของแท้
เนาะคุณค่ามันเห็นตอนที่แบบมันไม่เหลือมันไม่อยู่ด้วยกันแล้วในของแท้จบสวยดีของช แต่ มพูนะพี่ว่าตัวละครชมพูเป็นตัวละครที่ในเรื่องอะจบเท่สุด อืม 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 แล้ว ดูพุทธ แล้ว พี ต ช อน ดู สุด แบบ ท้าย นั้นพี่ว่า feeling เฉยๆนะคือพี่อัน แอบ นี้ feeling ด้วยซ้ำไปว่าชมพูมีความแบบเขาเรียกอะไรเหมือนกับแบบ มันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว แล้วมันมีความสตรองขึ้นในความรู้สึก หลังจากที่ตอนสุดท้ายที่พอผ่านไปแล้วออกไปกับบัวแล้วอ่ะคือเรารู้สึกได้ว่ามันมีความนิ่งขึ้นของชมพูไปเลยอ่ะ เรียนรู้แล้วก็เติบโตเนาะ เออ แล้วก็หลังจากแม้กระทั่งตอนที่ไปเจอคุณย่าสุดท้ายมาแล้วเรา walk out ออกมา ตรงนั้นมีความรู้สึกว่ามันมันมันไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นความรู้สึกว่าเดินออกมาด้วยฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำอะไร อืม แล้วมันไม่ ฉัน ใช่ ไม่มีความหลอนแหละอีกแล้วอะ มันไม่ใช่การเดินออกมา เพราะว่าสุดท้ายแล้วฉันรู้ตัวฉันรักธนานะแต่มันเป็นการออกมา เอ จาก อ ทำไมฉันต้อ จาก งท ทุกสิ่ง ำขนาดนี้เพื่ออีตาคนนี้อะไรเงี้ย ที่สุดท้ายเขาก็คิดแต่ชื่อเสียงตระกูลของตัวเองอ่ะ อืม ทำเพื่อตัวเองบ้างแล้วไง พี่ว่ามันถึงจุดที่พอฟังคุณย่าพูดปุ๊บแล้วรู้สึกได้อะว่าแบบอ่ะโอเค กูคิดตัดสินใจถูกแล้ว วันนี้ที่กูมาที่จะบอกว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันกูถูกแล้วอะไรเงี้ยคือหนึ่งคือพี่รู้สึกว่าเขาทรยศความจริงใจการบูชาความรักของธนาที่มีต่อเขาไม่ได้ อืม เพราะว่าต่อให้ณทัศน์ทำขนาดไหนก็แล้ว แต่มันทำไม่ถึงธนาเลย มันไม่ได้เสี้ยวของธนาเลยเห็นปะอะไรอย่างเงี้ย การออกเปิดตัวออกมาปุ๊บนั่นนี่นู่นเขาก็ยังมีคนคุมกะลาแต่ธนาไม่มีใครเหมือนเขาอะธนาไม่เหลือใครแล้วเหมือนเขาอะอะไรอย่างเงี้ยมันเจอสภาวะที่ถ้าเขาต้องเดินไปต่อแล้วต้องยืนอยู่บนคำว่าทรยศต่อความรักของธนา เพราะว่าคนนี้พี่ว่าไม่แฟร์กับธนา แต่ถ้าหลังจากนี้ชมพูจะไปมีใครใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มต้นใหม่พี่ว่ามันจบอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่าถ้าบอกว่าคือลมหายใจของธนามาเพื่อพลีให้กับความรักของชมพูกับณทัศน์มันก็ไม่ใช่ไงอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนะ แล้วมันเจอแบบอุ้ยถ้าอย่างนั้นฉันจะให้นักข่าวทำข่าวแบบนี้ ก็จะได้ชุบอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายมาเป็นแบบมาเขาตัดสินใจถูกแล้วเขาตัดสินใจถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเจอจุดที่มันอยู่กับความปลอมมาโดยตลอด อืม แล้วพอมันไปเจอปลอมแบบนี้แล้วมันไม่ไหวแล้วอะมันรู้ตัวแล้วว่ามันต้องหยุดละกับความปลอมมันทนไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็ดีนะพี่ว่าคือตัวชมพูพี่ว่าจบสวยสุด ส่วนตัวนะ ดูเท่ดูกลมดูแล้วแบบ มันไม่ทุกอย่างมันจัดวางถูกต้อง แต่ถ้าสมมติว่าการจัดวางแล้วเรารู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยคือตัวตอนจบแล้วให้คะแนนความเท่ของตัวละครตอนจบสูงสุดอะพี่ให้ชมพู ตอนจบของตัวชมพูพี่มันทำให้ตัวละครของธนามันมีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยที่แบบว่าเขาไม่สูญเปล่าอะนึกออกปะคือมันมีตัวละครตัวนี้อยู่จริง ตัวละครที่มันบูชาในความรักจริง ๆ มันทำเพื่อคนคนหนึ่งได้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งในซีนตรงเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของณทัศน์เราจะเห็นได้ภาพนี้สุดท้ายแล้วณทัศน์ทำอะไรไม่ได้แล้วณทัศน์ก็ยังอยู่อันเดอร์ตอนนั้นเห็นไหมว่ามีความในระหว่างทางที่บอกว่า ถูก อะไรจะไปเทสใส่คุณย่าจะใดๆก็เปลี่ยนนามสกุลอะไรไปสิ สุดท้ายมาแอดดีเอ็นมันก็คือกลายเป็นจ่องอยู่รอ ถูก แม้กระทั่ง ถูก วันที่ walk out ออกมาแล้ว ยังไม่ลุกจากเก้าอี้มาตามเลย จมตัวละครตัวนี้จมแบบจมมากแบบ แต่ว่าดี พ่อแม่ มาก ก็ เพราะ หา ว่าย ไปเลย เพราะว่าถ้าณทัศน์ออกมาลุกมาสู้มาฮึดมาแบบว่ามาล้างชมพูไว้พี่ว่าก็ไม่ใช่ณทัศน์อีกอยู่ดี เพราะนางเป็นเด็กแบบในโอวาท คือนางไม่ใช่ไวท์แฟลกเลยเนาะณทัศน์อะ ไม่ได้ เหมือนจะเป็นตัวละครที่แบบ พยา ไร้ ยา เดี ม ยง แล้ว สา นะพยายามแล้วแต่ว่าก็ไม่รอด คือขึ้นมาทีหนึ่งแล้ว แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีอะไรเงี้ยเท่ดีชอบชมพูมากชอบตัวละครแบบชมพูมาก คืออย่างของบัวพี่ว่าจบดีนะ จบแบบ ก็รันกิจการต่อนะ พยายาม กิจการ เคลียร์ ต่อเท่ดีอะไรเงี้ยแต่ด้วย แล้วก็ ด้วย ไป ความ จบ ที่มัน ตรง ใส่ด้วยความที่มันใส่ซีนในนี้มาไงซีนแบบในโรงพยาบาลอะ อือฮึ ถ้าไม่ใส่ซีนในโรงพยาบาลนะเราให้มาแบบ มีความรู้สึกว่าแบบ ต้องไปอ่ะ คือเอาโอเคซีนมันช่ำ
แบบมีจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยมันเป็นความจริงหรือความฝันถูกไหมคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใส่มาเพื่อเสิร์ฟแบบเสิร์ฟให้ตัวละครมันได้แบบเอ้ยเหมือนที่เราบอกครับมันจะไม่มีใครสมหวังเลยเหรอว่าอย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบนี้มันคือให้นิดดึงแต่ส่วนตัวคือพี่ส่วนตัวนะ ให้มาแว็บตอนนั้นน่ะพี่รู้สึกว่ามันยังแบบยังโหยกว่า ถ้าไม่มีซีนโรงพยาบาลเนาะ อืม ให้มาแว็ แต่ บ ที่ ห โรงพ นึ่ง ยาบาล อะไรอ แต่ ย่าง ส่วน เงี้ย ตัวที่โรงพยาบาลป้าว่ามาแบบลุคเท่ อืม การเล่นลาของลุคเท่มาก เท่เล่นเท่เล่นเท่คือวิธีการเล่นมันเท่แต่ว่าพอมันเป็นเส้นของตัวละครน่ะนึกออกปะมันทำให้อย่างถ้าสมมติว่าไม่มีซีนนั้นน่ะตัวละครของบัวมันจะจบเท่มาก มันจะกลายเป็นผู้หญิงที่ถูกจิ้มแล้วลุกขึ้นมาเป็นแบบเป็นพี่สาวคนโตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะไม่ใช่แบบนั้นหน่อยเดียว หรืออาจจะแบบไม่ต้องอะไรไม่ต้องให้เห็นอะไรก็ได้ ให้เห็นแหวนวงหนึ่งก็ได้ที่บัวยืนจับรูปแหวนที่ลุกใส่นึกออกปะที่พี่มังกรใส่แล้วก็หันไปแล้วแบบไม่ได้รอใครอย่างเงี้ยนึกออกปะมันคือแบบนึกออกปะแล้วคืออันเนี้ยมันจะรู้สึกว่า อันเนี้ยมันจะมีลีลาและเท่นึกออกปะแต่นั้นถามว่า อันเนี้ยให้ลุกได้มาเล่นลายนี่คือเท่มากภาษาอังกฤษฉัดฉานขนาดนั้น แล้วการที่เล่นแบบจานเฮเล่นแบบดึงแบบกล้ามเนื้อขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันโอ้ยใจจะขาดจริงๆใจจะขาดจริงๆแต่ว่าแบบมันเลยทำให้มันส่วนตัวพี่มันเลยจบมันไม่เท่าบัว ไม่เท่าชมพู ไม่เท่าชมพู ไม่เท่าชมบัวมันไม่เท่าชมพูนึกออกปะส่วนตัวอย่างเงี้ย ตอนสุดท้ายบัวก็ไปจบตรงทางโค้งตรงนั้นทางโค้งอสรพิษ ยึกยือเอาตรงนั้นนะมันก็เลิศยู่ทางโค้งรูฉกนั่นน่ะคือมันก็เป็นเวิร์กน้ำกว้างไกลแต่มันก็มีแบรีเออร์นึกออกปะในขณะที่มีแบรีเออร์ด้วยก็จะมีแบบเป็นเส้นทางอันตรายด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการจบแบบ มันเป็นซีนจบของหนังแบบเนี้ยหนังแบบซัสเพนอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะต้องแบบมันไม่จบมันไปต่อเลยมันไหลได้เรื่อยๆ to เน be อะ continue ได้นะ ใช่แล้วก็มองไปนี่คือมันสุดขอบฟ้า อะไรอย่างเงี้ยมันแบบเป็นสุดขอบฟ้ามันไม่ใช่ทางตันหรือว่ามันไม่ใช่แบบจบในบ้านอะไรอย่างเงี้ยปิดประตูจบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะนึกซีนออกปะถ้าปิดประตูจบมันก็จะดูโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจบแล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาอารมณ์จะซีนประมาณแต่นี่มันคือซีนที่มันจะบอกว่านี่แหละคือหนังซัสเพนมันคือซีรีส์ซัสเพนที่มันจะต้องจบแบบมองไปสุดสายตาเลยนะมึงก็ยังไม่เห็นความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบซีน แล้ว โลเค ผู้ ชั่น ร้ายก็ยังอยู่ ใช่เห็นปะมันแล้วมันเนี่ยคือมันนี่คือซีนซัสเพนจริงๆมันจบแบบซัสเพนแล้วก็อันนี้คือจบแบบ ไม่ใช่ละครคุณธรรมจบแบบจริงอันนี้จริงๆนี่ฉันชอบเรื่องนี้จริงๆนะการแบบว่าการจบแบบนี้กับเรื่องซัสเพนที่มันไม่ใช่ละครคุณธรรมที่อยู่ๆพุทธวิชาไปโดนแบบแห่ในคุก ตลกฉันพูดเลยตลก อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไงถ้าอย่างนั้นคือตลก ตลกเพราะว่าคนแบบเนี้ยที่มันทำน้องสาว ตัวเองแล้วโกหกทุกอย่าง แล้วชิเล่นละครมาตลอด14 EP แล้วแสดงว่าพุทธพิชา ใช่แล้วนางยังเล่นละครกับคุณตำรวจอีกนะ แล้ว แล้ว เป็นคนที่อยู่ใกล้ คุณตำรวจ ตำรวจ จะยังไง ที่ ต่อ สุดด้วยนะพุทธพิชาเนี่ย แล้วพี่รู้สึกว่าอะไรรู้ บ้ ป่ะอีสองบุคลิกคือข้ออ้าง อืม คือข้ออ้าง นางเป็นได้ แต่จริง ๆ แล้วนางไม่ได้เป็นสองบุคลิ นาง ก ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น นาง บุคลิกมันไม่ได้เป็น นางไม่ ส ได้ องบุคลิก นางไม่ได้ นาง ไม่ได้ แค่ อ้อง แสดง นางไม่ได้อ้องจริงนางไม่ได้ลืมจริงใช่ไหม นางตอแหลว่าไม่ตอแหลว่าตอแหลนึกออกปะคือมันอย่างนี้ ขอแปลความหน่อยนะ คือ มันเคี้ยวเล่นหรืออยากแบบอยากเนี่ย อย่างเนี้ยคือซีนสุดท้ายเท่านั้นแหละ ที่มันทำให้เรารู้สึกแบบ มันเฟียสมันดูไอ้นี้ตั้งแต่ท่ายืนหนึ่ง อืม ท่ายืนหนึ่ง ท่าเดิน สองท่าโยนดอกไม้สองสำหรับพี่นะสองท่าโยนดอกไม้สามคือการที่แบบกลับมาใส่แว่นแล้วก็เดินออกไปแบบยกยิ้ม ขันไปเห็นฉัดฟ้าแล้วหลอนฉัดฟ้ากูก็ไม่กลัวมึง
อะไรอย่างเงี้ยแล้วอะแล้วคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันเสียดายเอาตรงๆนะเสียดายเสียดายที่แบบมันเหมือนแบบมันเหมือนเราดูแบทแมนและโจ๊กเกอร์ตอนหลังมันจะแบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะเราอืมรู้ว่าพอเรารู้ว่าเป็นใครปุ๊บอะถ้าทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอีผู้หญิงคนนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะ จริงๆหงอคนนี้จริงๆหงออะไรเงี้ยสมมุตินะให้เรียบร้อยไปเลยอะให้แบบเรียบร้อยให้แบบไม่โยนให้นั่งแล้ววางอืมให้ลุกขึ้นมาให้เป็นนักแสดงอีกหอะไรนึ่งอย่างเงี้ยเงี้ยหรอให้นักแสดงอีกหนึ่งแล้วคือแบบว่าพอหันไปเห็นปุ๊บแล้วเข่าสุดแต่ในที่สุดก็แค่แบบไม่ต้องอะไรมากนะแค่จับแว่นแล้วใส่กลับมาเหมือนเดิมแล้วลุกไม่ต้องเดินเอาแค่ลุกพออันเนี้ยส่วนตัวนะนึกออกปะนึกภาพออกไหมมันจะทำให้เราแบบอีเชี่ยหลอกกูกี่รอบเนี่ย นึกออกปะมึงจะหลอกกูกี่รอบเนี่ยเงี้ยแต่พอมาแบบเนี้ยมันเหมือนแบบเฉลยแล้วจ้าเฉลยแล้วจ้าจบไปแบบอืมเฟียดๆนึกออกปะเข้าใจพี่ไหมอืมอะไรอย่างเงี้ยมันเลยส่วนตัวพี่รู้สึกนิดเดียวส่วนตัวเลยนะนิดเดียวถ้าถ้าเทียบความเท่อะมาแล้วแต่อืมมันหายไปนิดเดียวถ้าหันไปคือเปลี่ยนเป็นนั่งวางปั๊บเดินออกมาเห็นฉัดฟ้าอุ๊ยไม่ไหวเข่าสุดปุ้งปุ้งจะร้องไห้ปั๊บ หายใจได้ปุ๊บเสยแว่นปุ๊บเราแค่ลุกไม่ต้องให้เห็นสีหน้าแบบยกยิ้มอะไรใดๆเลยอ่ะอันเนี้ยขี้แตกอันเนี้ยขี้แตกมึงคือฆาตกรที่แท้จริงอืมนึกออกไหมส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่ามันแบบมันมันได้อีกว่ะมันเท่ได้อีกว่ะอะไรอย่างเงี้ยอืมชมแต่พูก็เลยมาเป็นที่หนึ่งสำหรับพี่แต่พอมันตอนจบมองย้อนกลับไปมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อที่เราเห็นพุทธพิชาแล้วเราอึดอัดมาตลอดอืมมันเป็นตัวละครที่อึดอัดมันสร้างมวลอึดอัดให้กับเรื่องนี้อืมมันมันไม่คือมันเอาตรงๆนะพี่รู้สึกว่า ถ้าตัวละครแบบเนี้ยถ้ารับหลังคนอื่นโดยที่มันไม่มีคนอื่นแล้วอะโดยรับอืมหลังแล้วอะโดยที่ไม่มีคนอื่นโดยที่แบบว่ามันไม่มีกล้องของผู้กำกับอะอืมมันจะไม่วิ่งตาลีตาลาแล้วแบบอย่างเงี้ยนึกออกไหมอืมอืมอืมเออการแบบการหาการหาอันเนี้ยโอเคเข้าใจได้การหันไปเอาอะไรนั่นนี่รู้สึกใจได้หรือว่าการไปแบบอะไรที่มันเป็นหลังคนอื่นแล้วมันจะต้องมานั่งแบบสีหน้าพะวงเล่นต่อเพราะนี่มันอยู่คนเดียวแล้วอะ มันอืไม่ต้องมไง แต่พอมันมีอืมภาพออกมากำกับปุ๊บว่าเฮ้ยเขาเล่นอย่างนี้มาเพื่อเล่าแบบนี้เพื่อให้เห็นว่าพุทธวิชามันเป็นแบบมันออกอาการแบบนี้อะไรเงี้ยมันเป็นการตะล่อมเราว่ามันไม่ใช่พุทธวิชานะอะไรเงี้ยแต่โดยที่แบบว่ามันมีข้ออ้างมาให้ว่าเอ้ยมันเป็นลมชักได้บุคลิกมันเป็นสองแบบได้อะไรเงี้ยสมมุตินะส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยหน่อยหนึ่งส่วนตัวนะคือหลอกในหลอกไงคือใช้ภาพอืมเราหลอกใช้เขาใช้ภาพมาหลอกเราอะซึ่งมันเป็นภาพที่แบบหลัง คือมันเป็นอยู่คนเดียวแล้วอะการอืมที่แบบไอ้อืมพวกนี้อยู่คนเดียวแล้วมันพี่มั่นใจว่าเขาไม่น่าจะแสดงแบบนี้อืมเนื้อออกมาอารมณ์แบบประมาณนั้นถ้าแบบอย่างตอนแบบในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่อืมคนเดียวแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวพี่ว่ามันหน่อยหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าซีนในโรงพยาบาลเล่นแรกๆหรือเปล่าส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าซีนในโรงพยาบาลน้องดูยังกิฟเทคไม่ค่อยสมูทส่วนตัวนะอืมบางซีนมันดูรู้สึกแข็งไปไหมลูกอะไรเงี้ยหมายถึงแข็งคือหมายความว่าร่างกายแข็งนะร่างกายแข็งไปไหมอะไรเงี้ยเหมือนแบบตอนที่แบบนอนในโรงพยาบาลแล้วแบบคุณตำรวจแบบนอนกำมืออยู่อะคุณอืมแล้วแบบคุณ มันดูมันดูนิดนึงเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปนิดนึงไม่รู้แต่ว่าใดแล้วคือพี่รู้สึกว่าเขาปูตัวละครมาบิดอีกนิดนึงมันจะทำให้แบบพุทธวิชามันเท่ว่ะเท่กว่านี้อืนิดนึงมนะอย่างเงี้ยเป็นตัวละครที่ยากเนาะใช่มันยากโอ้แต่อันนี้บอกเลยนะมันเป็นตัวละครที่มันไม่ใช่ตีความสองชั้นหรือสามชั้นแต่มันต้องลึกกว่านั้นเพราะว่ามันจะต้องหลอกทุกคนอืมอืมถูกปะล่ะอันนี้มันต้องหลอกหลอกทุกถึงพวกเราคนเพราะว่าด้วยถูกไหมคือ แล้วหลอกตัวเองด้วยนะคุณพิชาถูกมันจะต้องตั้งเป้าเลยว่าถ้ากูเชื่อนั่นหมายความว่าคนอื่นก็ต้องเชื่อเข้าใจไหมอีพวกนี้มันคือแบบมันต้องกล่อมตัวเองให้ได้อะว่ามันกูต้องเชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วปมมันมากพอที่มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันมีไดรฟ์ที่มันสามารถเป็นแบบนั้นได้เพราะว่าบ้านบุพจินดา
อีเรือนอะไรนะมันจะต้องเป็นของนาพระงอุปอะ ชาติเรือนบอืทมมันจะต้องเป็นของนางอะแล้วไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วคือแล้วมันเป็นนะคือขโมยผลงานไปขายนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแล้วตัวเองรู้แล้วซึ่งตัวเองรู้ด้วยอยู่แล้วว่าตัวเองไม่อืใช่มลูกป้าใช่นึกออกไหมแล้วรู้อยู่แล้วด้วยขนาดเนี้ยมันยิ่งแบบสุดนึกถึนางก็งตอนเลยแรกต้องหลๆเลยนะที่ อกตัวเอง ว่านึกแบบนางถึงตอนแรเป็นลูกฟ้ากเลยนะที่ว่าไอเนี้ยเจ๊ที่บอกว่าที่มีผลงานของฉัตรออกมาแล้วคอลเลกชันเดียวกันที่ลักษณะเส้นลายเส้นเดียวกันใดๆนั่นน่ะเราก็อุ้ยทำไมต้องอย่างนี้ทำไมต้องอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกถึงว้าวอีตลอสุดๆเนาะอืมสุดๆอ่ะมันๆเราถูกเล่นแบบหลอกค่ะตัวละครตัวเนี้ยมันเล่นยากแล้ววิธีการผูกเรื่องของตั้งพี่ว่าเชื่อว่าตั้งแต่ตอนเป็นนิยายแล้วอ่ะมันผูกเพื่อหลอกคนอ่านอยู่แล้วหรือก็อืว่ามมันก็ยิ่งซ้อนเข้าไปอีกเนี่ยมันคือมันทำงานหลายมิติอ่ะจนตัวเนี้ยมันส่วนตัวพี่ว่าตัวเนี้ยยากสุด อืวิธีการมเล่นนะตัวนี้ยากสุดเพราะว่าอย่างชมพูอ่ะเป็นคนจริงใจตรงๆฉะปี๊ดเลยเลยฉะเป็นฉะอือะไรมอย่างเงี้ยคืออย่างบัวมันจะต้องเป็นแบบเจ้าแผนการหน่อยเพราะมันจะต้องเป็นผู้นำมันจะต้องคอยวางแผนเพื่อสร้างความมั่นคงสร้างความปลอดภัยดูแลปกป้องนึกออกไหมอารมณ์แบบประมาณนี้มันก็จะเป็นคาแรคเตอร์แบบนี้การใช้ข่าว PR หรือว่าบิดภาพทำให้เรารู้สึกได้มันมีที่ยืนกลับมาได้อีกอะไรเงี้ยเป็นหน้าที่ของนางมันทำได้สวยและจริงอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่พุทธพีชมันดูเป็นตัวละครอ่ะก็อย่างว่าละซีรีส์มันจบแล้วเนาะเราก็มาวิเคราะห์ได้ก็ใช่สิเพราะว่ามันจบแล้วถึงวิเคราะห์ได้ก็ก็มันเป็นแบบนี้ไงเพราะว่ามันต้องเล่นหลายเลเยอร์เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าคืออะไรยังไงเกิดขึ้นแม้กระทั่งเขายังถามฉัตรฟ้าเลยแล้วมีใครรู้เรื่องนี้อีกอืมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่น่าตายหรอกถ้าฉัตรฟ้าไม่พูดว่าเขารู้ว่าพี่กับหนุเขาก ไม่มีใครรู้อืมแต่จริงๆแล้วไม่มีใครรู้เดี๋ยวป่ะไม่ใช่ลูกป้าเนี่ยคือแบบอันเนี้ยคือเขี่ยที่สุดมันก็เขี่คือทริกเกอยปมนั้นร์อีกอันหนึ่งถูกป้ามันเป็นทริกเกอร์ที่มันเป็นปมสังหารและทริกเกอร์หนีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผูกเรื่องเท่เอาตรงๆนะมันผูกเรื่องเท่มันมี drive ให้ทำแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นเหมือนเป็นฆาตกรสองคนเนาะเพราะมันคือฆาตกรคนแรกคือฆาตกรที่ฆ่าแต่ไม่ตาย แต่อืมฆาตกรคนที่สองคือไม่ได้อยากฆ่าแต่ต้องฆ่าและให้ตายเพราะมาตอนแรกคือมาตอนมาช่วยถูกปะอืมาหามมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยมายังไงมันได้กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องฆ่าและต้องฆ่าให้ตายด้วยเพราะว่าความลับอยู่ในนี้อืมคือมันอันนี้พอนึกถึงที่แล้วอ่ะช็อตตอนแรกเรามีแต่ในสมการว่าสัตว์ฟ้าไม่ใช่ อืมพอเรามาเจอพี่ชายอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่เนี่ยไทม์ไลน์ตัวละครพ่อของพี่ชาคือใครสมมติว่าเป็นผู้เป็นคนคนเป็นเดียวกันแชทจริงๆเป็นแชทถูกไหมพอเป็นแชทปุ๊บคำถามคือแม่ต้องอยู่เวอร์ชันไหนที่สองท้องอืมต้องทำได้เนาะโอ้สองท้องนะจ๊ะอืมอืมโหดนะเปรี้ยวนะ เพราะว่าโดยปกติคือโดยสมมติว่าถ้ามาลูกที่เกิดจากชู้อ่ะมันก็หนึ่งคือการฆาตชีวิตกรรมแบบหก็ยาก นึ่งแล้วคือเขาคือแบบหนึ่งคือชีวิตก็ยากถูกไหมมากพอเขาสังหาแล้วนะรความไว้ใจไปแล้วอะดูว่าป่ะอืมเขาสังหารอืมความเชื่อใจเขาสังหารความเป็นสามีภรรยาไปแล้วเขาสังหารสิ้นไปเลยอะจากการอืจากการมีมลูกกับคนอื่นอย่างเงี้ยไปแล้วหนึ่งเนาะแล้วการที่แบบมายิงตายอีกโอ้โหฆาตกรที่ร้ายแรงที่สุดตอนนี้จริงๆแล้วคือแม่นะเอาดีๆฉันพูดตรงจริงๆแม่เป้นะสงสงสัยนิดนึงอ่ะแล้วทำไมนางถึงจงเกลียดจงชังพุทธผีล่ะคือท้องแรกมันความอิสระของชีหายไปปะหรือเป็นเพราะว่านางเนื่องจากนางเป็นโรคลมชักนางก็เลยไปหาชูไม่ได้ต้องคอยดูแลชูไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอก็ส่วนหนึ่งจากที่ซีรีส์บอกไงอืมเหมือนมารฉันเพราะแกความสุขฉันเลยต้องติดฉันอยู่ที่นี่เพราะแกฉันเลยต้องติดอยู่ที่นี่ไงอืมก็เลยคอยหยิกคอยอะไรอยู่อย่างนี้คือไปไม่ได้ยังไปไม่ได้อะอืไรเงี้ยแต่จริงๆมแล้วอะก็ควรจะรักพิชาเหมือนกันนะจริงแต่เขาก็รักพี่คือชายเห็นไหมว่าถ้ามันลูกในไส้คิดนะแต่ว่าพอสุดท้ายจากที่เราเห็นวันเนี้ยมันก็บอกนะสุดท้ายมันเหมือนกับเราไม่เหลือใครก็ต้องรักกันเองนะสองพี่น้องอืม
แต่ว่าด้วยสมมติถ้าฉันเป็นเท่าที่ดูนะตัวของพุทธพิชาเนี่ยในความทรงจำนางมีแต่เรื่องว่าแม่รักแต่ใยฉัดฟ้าฉัดแต่แม่หยิกฉันตลอดแม่ไม่เคยรักฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดันมามีความทรงจำนิดนึงตรงที่อ้าวดูแลน้องด้วยนะลูกมีกันอยู่2 คนแต่อะไรสิ่งที่มันแบบเนี้ยสงสัยที่สุดเลยนะอย่างหนึ่งอะเนี่ยเมื่อคุณอโศกรู้ป้าว่าคุณพิชาไม่ใช่ลูกเขาอะต้องรู้อันเพราะเนี้ยเป็น question เพแต่ราะว่าว่าจดหมายมันไม่ได้มี ที่เขียนถึง animation อะถึงเขียนถึงลูกเขียนถึง3 คน 3 คนพี่ว่าโศกไม่อ๋อรู้แสดงว่าคุณอโศกไม่รู้ อืแล้วมพี่เชื่อว่าส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าพุทธพิชาเองก็ไม่ใช่ลูกแชท เอา possibility ไงก็เราถึงได้บอกไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าของอย่างของฉัดฟ้าสมมติว่าเลือกกลุ่มอะไรถูกมันไม่รู้เลือดกรุ๊ปแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นลูกจากคนที่เขารักอ่ะเขาน่าจะดูแลแบบฉัตรฟ้านึกออกแต่ปะคนที่รักคุณพิชากลับเป็นคุณอโศกอะถูกคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าแม่เนี่ยเป็นคนหย่ำเปกินเหล้าละเริงรักนึกออกปะอ่าอืแล้วก็อาจมจะแบบไปแบบกับใครก็ได้สักคนหนึ่งเอออืมนึกออกไหมแล้วแล้วเราก็เลยแล้วก็แบบ กลายเป็นว่าพ่อรักก็พอรู้แต่ว่าก็มันเกิดมาแล้วหรืออะไรใดหรืออาจๆก็เลจะไม่รู้ยรักไปก็ได้เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบว่าเขาอืก็มีอะไรกันมกับอันนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อก็เลยไม่รู้เลยเขียนจดหมายเป็น3 คนนั้นไงอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องพุทธพิชาพี่เชื่อว่าเขาไม่รู้อืมแต่ว่าคือไม่รู้สึกว่าเขาเป็นพี่น้องกันนะพี่น้องกันกับพี่น้องกันกับฉัตรครับฟ้าเพราะว่าคือมันเห็นชัดเจนอะว่าลูกที่เกิดจากชายที่รักอะอืมรักชิบหาย แต่มันเหมือนกับพุทธพิชาเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดอะอืมไม่รู้นะวิธีอืการ ม treat นะวิธีการ treat นะมันดูแล้วรู้สึกแบบไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะแต่ฉันก็ ใช่เกิดจากแชท question คือฉันก็ยัง question อยู่นะเพราะว่าสมมุติถ้าสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าพุทธพิชาไม่ได้เป็นลูกของคุณอโศกอืมเพราะกรุ๊ปเลือดถูกไหมอืมอืมแล้วแล้วเขาบอกว่าบ้านเราเป็นคนกรุ๊ปเอหมดเลยอืมนี้เนี่ยเป็นอืมกรุ๊ปบีอยู่คนเดียวอืมสมมุติถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเราต้องมีประวัติของการหาหมอใดๆนึกออกไหมแล้วเราจะรู้ว่าลูกเรากรุ๊ปเลือดอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วมาเอ้ยนี่โดดมาคนเดียวกรุ๊ปบีอ่ะเราแต่จะไม่เอะเหรอไม่นึกออกปะเพราะว่าอโศกคือมนุษย์ที่เป็นธุรกิจแมนไงไม่รู้เรื่องไม่สนใจด้วยไม่สนใจซ้ำหรือเปล่าไม่ได้ลงดีเทลกลุ่มเลือดหรอกไม่ได้สนใจแน่นอนคือลูกคลอดไปดูลูกก่อนไหม อืเอาตรงๆเอาตรงๆหมหรอรืออาจจะดูแต่ว่าไม่ได้สนใจว่าผลแบบไหนอะไรยังไงเพราะคนฝากคันคือมารดาให้คนขับรถไม่ใช่พาบิดาไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป้าไม่ใช่บิอืดาคือนางมไม่ใช่ Family Man น่ะนางคือแบบ businessman น่ะเพราะฉะนั้นคืออืเรื่องแบบเนี้ยมพี่เชื่อว่านางไม่สนใจหรอกแม้กระทั่งเลี้ยงลูกยังเลี้ยงลูกให้ตีกันเพื่ออยากได้อะไรเธอต้องแย่งมาอยากได้อะไรเธอต้องทำมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันยังเป็นแบบนี้เลยส่วนตัวนะถึงแม้ถึงขนาดแบบว่า กูต้องทำธุรกิจต่อให้ได้เพราะน้องเมียน้องกูกลัวฆ่าได้อืมเพราะฉะนั้นคือเรื่องก็เลยมีแม่อยู่คนเดียวที่รู้ อืมแล้วมันน่าจะรู้แบบเนี้ยแล้วคือมันคืออาจจะเป็นแบบว่ารู้แล้วว่าลูกเนี่ยไม่ใช่ลูกพ่ออโศกอืมแต่ไม่น่าจะใช่พ่อแชทอืมอืมแล้วพิสูจน์อะไรไม่ได้เพราะว่าแชทตุยแล้วเพราะว่าประเด็นใช่คือถ้าเป็นลูกพ่อแชทเนี่ยมันจะต้องมีการหาโอกาสที่ทำให้พุทธพิชากับฉัตรฟ้าเนี่ยไปรู้จักกับพี่ดพี่รากอนมังกรให้ได้บ้างให้รู้จักบ้างอะ อืมในอย่างใดอย่างทางใดทางหนึ่งนะส่วนตัวอืมนึกออกไหมอันนี้คือไม่แนะนำเลยเอก็อคือให้พี่พิชาไปอยู่กับแก๊ง 3ไปกวนแล้วเอาอืมตรงๆแล้วเอาตรงๆนะอีพี่มังกรเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับพุทธพิชาเลยในเรื่องดูเส้นเรื่องดิใช่ถูใช่กไม่ได้มีเส้นตัดไหนที่มันทำให้มารู้สึกว่ามาเจอกันมาปะกันได้เลยมาแต่ฉัตรฟ้ากับใบบัวแค่นั้น อืมอืพี่รู้สึกว่ามก็เลยไม่น่าใช่ถ้าดูจากบริบทแบบนี้นะ
พี่ว่าไม่น่าใช่อืม แล้วสุดท้ายคุณพิชาจะได้ลงเอยกับคุณตำรวจของฉันหรือเปล่า โอ้ยมีเคลมไม่ก่อนค่ะ เลยค่ะ นี่แหละที่โกรธคุณพิชาที่สุดไม่ใช่ว่าเรื่องนางไปบีบคอน้องหรอก เอาผู้ชายไปซะงั้นลง คุณตำรวจที่แสงส่องหน้าแล้วออร่ากระจายขนาดนั้น เนี่ย เวลาพูดถึงคนอื่นนะใส่อารมณ์มันสุดฤทธิ์พอพูดถึงผู้ชายพูดแล้วแต่ ให้ละคมันรู้ไปเลยนว่าเราลำเอียง ค่ะ พูดมาสิว่ากวินไม่หล่อพูดมา พูดมา กวิน พูดอี แฟ ก นฉัน ฉันค่ะ เชิญตบตีแย่งกันไปค่ะกูนั่งดู กวินแฟนจอร์จค่ะ เอา จบไหมจบ จบ ค่ะ จ โอบ เค ค่ะ อ่ะงั้นก็ไปที่เยายฉันฟ้ากันต่อ มัน เด เป็น ชา ที่เปราะบางเหมือนกันเนาะ เหมือนอย่างที่ เอา คุณ จริงนะ มันเหมือนอย่างที่คุณใบสน ต้น พูด บอก ไว้เนาะ ใช่ เปราะบา คื ง อกลายเป็นว่าพอวันเนี้ยแม่งเป็นน้องที่น่าสงสารมากเลยนะ เปราะ แล้ว โข น้องแม่งก็รักพี่มากนะ ต่อให้มันไม่ใช่ลูกในไส้อ่ะ แต่มันถูกเลี้ยงกันมา4 คนพี่น้องอ่ะ แล้วคนอย่าง แล้ว ฉัด เทอร์ ฟ้า นิ่ง เนี่ คื ย อ นะ แบบ สู้ป่านไม่ได้อ่ะนึกออกปะ อื เออ ม มันเปราะมากอ่ะ แบบ ไม่สู้ป่านไม่สู้พิชาไม่สู้ใครเลยอ่ะ เข้าใจค คุ วา ณ ม ดูตอน ค รี วา แอ ม คชั่นที่แบบโดนแทงอ่ะ ก่อนโดนแทงอ่ะ แล้วที่แบบว่าบล็อกพี่น้องอ่ะ แล้วเสร็จแล้วก็เขารีพีทให้เราเห็นทั้ง2 อันอ่ะคือแบบบางขนาดนั้นเลยอ่ะ เราทำให้รู้สึกว่าไอ้ภาพที่เฟียสตั้งแต่ตอนแรกที่แบบแย่งมาของใด จุด ๆ ทั้งห ไฟ ลายถูก ใดๆใช่ไหม ถูกลบทิ้งไปหมดเลยอ่ะ น่ากลัว จริ แล้ว ง หักหมดเลยเนาะวันนี้เนาะกลายเป็นฉัดฟ้าแบบโหน่าสงสารว่ะ แล้วพี่พลอย แล้ว เล่น นอก ดี จากนั้น ไง ใช่ โอ้ย อย่างที่บอกอะอย่างที่พี่ต้นบอกอะตัวละครตัวเนี้ย มันแบบ มันต้องเห็นแล้วมันต้องแบบอย่างเงี้ย คือโดนจิ้มด้วยความสามารถ เออ ภาพลักษณ์นางมันน่าหยุมหัวอะ คื คือ อ เรา นา เห็ ง นมาแต่ต้นไง คือนางโดนจิ้มด้วยความสามารถใช่ แต่ว่าคนที่จิ้มนางอ่ะ มัน โอ้ ไม่ โห ใช่ มันไม่ใช่คนที่เรามองเห็นว่านางไปทำร้า ค ย น ด้วยความสา คน มารถ ที่ อ่ะ เพราะมันไปถูกโฟกัสอยู่ที่พี่3 คน อืม เหมาะกับการให้พี่3 คนจับมือพร้อมกันแล้วทิ่มเข้าไปเลยอ่ะ แต่หารู้ไหมคนจิ้มนั้นคือป่านค่ะ โอ้โห พลอยพัด เอ๊ะ โอ้โห พี่ เป็น พี่ นี้ จำไม่ได้ทุกกี้เราคุยกันใช่ไหมว่าแบบว่านางต้องแบบ นางต้องไปอะไรวะ ไปไอ้นี่กันมาแล้วอะเหมือนอะไรนะ ไปทำแบบกายภาพมาแล้วใช่ไหม มันจะมีใช่ไหม ใช่ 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 ที่เราบอกว่า แล้ว นาง นางแอบ นางโดนเท รวยจะตาย โดน ห่า เท เลย ลงกระไดไง แล้วก็ต้องป แล้ว ล บ อ อกว่า มว่าแบบไม่ใช่ไหมคือฉันมั่นใจ ปลอม ใช่ไหมว่าแบบ ใช่ แบบที่แบบมั่นใจมันตอกแล้วมันเล่นละคร ฉันก็มั่นใจ แล้วก็ไปต่อเนื่องกับตอนที่แบบมันอ่อยพี่กายถูกปะล่ะ อืม พี่กายวิ่งมาพอดีเลยอ้อ ตำรวจนึกออกป้า อืม ก็เลยแบบตอนแล้วอย่างเงี้ย คือเล่นเลเยอร์ดี เล่นแบบทำให้เราคือส่วนตัวทำให้รู้สึกว่าตอนแหลว่ะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตอนแหลแบบเล่นแล้วตอนแหลนะคือเล่นว่าให้รู้ว่าตอแหลอะ อืม เล่นเลเยอร์ดีส่วนตัวนะแล้วก็ แล้วชีโซโล่นะ EP 14 พาร์ทน่ะนะ เอ เบรก อ 2 เบรก 3มาชีโซ บ โล่ อกไป เล เลย ย นะ ค่ะ เด็กสอง เด็กสองเมา แต่ฉันก็สงสัยอีกแล้ว ว่ามา ว่าคือถ้าสมมติถ้าฉันเป็นยายป่านนะ อ่า ถ้าฉันมีแค้นฝังหุ่นขนาดนั้นฉันต้องล้างบางอีตระกูลนี้ให้ได้ อ่า อืม ถ้าฉันยังไม่มั่นใจว่าอี2-4พี่น้องที่ยังเหลืออยู่ที่ฉันโดนฉันจิ้มไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ยังไม่พบจุดจบ ฉันจะไม่พอต่ออะ คือป่าน นึกออก ไป ไหม สุดแล้วนะ คือส่วนตัวรู้สึกว่าอารมณ์ของป่านอ่ะ มันไปจนสุดแล้วว่ามันแบบ มันสาแก่ของมันแล้วคือพี่น้องบ้านนี้มันพังแล้วในสายตานางอ่ะ อืมคือถ้าอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเป็นตัวฉันละกัน
อืม ถึงแม้ว่ายายพุทธพิจะมายกมือไหว้ฉันจะไม่ลังเลเลยอ่ะฉันจะไม่หยุดกึกแล้วก็มาหยุดพูด อื แล้วฉันจะ ม เสียบเลยเพราะฉันปักมาตั้งแต่แรกแล้วว่าอีพวกนี้แหละมันเป็นสารตั้งต้นแห่งความฉิบของฉัน อืมอ๋อคือเจ๊ก็จะบอกว่าไม่ได้วอนเดอร์การคอต่อของนางแต่วอนเดอร์อืว่าทำไมมนางถึงไม่จิ้มให้แบบให้มันคาเอตาไปอเลยจบถูกไหมจบแล้วฉันก็ค่อยคอต่อได้ไม่มีคือปัญหา คำถามคือมันควรวันเดอร์มาตั้งแต่ว่านางลุกขึ้นมาถือกรรไกรในวันเปิดพินัยกรรมที่คนมารวมตัวกันเยอะๆทำไมก่อน ลองย้อนไปดิ ลองย้อนไปดิถูกปะมันสามารถทำให้แบบเกิดเรื่องราวทีละคนได้น่ะ อืม ทำไมต้องมาเป็นแบบวันนี้ที่แบบเป็นวันที่ทุกคนมารวมตัวกัน นอนอยู่บ้านหลังนี้ อย่างนี้เป็นต้น แบบนี่มาที่มีใครบอกนะว่า สร้างความชิบหายให้โดยการที่ให้ระแวงกันเอให้เราไปงกันเอ อะ งไงนางก็พูดอืม เองไง เออใช่ไหมเลยต้องเอาวันที่มารวมกันทุกคนมารวมนี่แหละจัดซะ โอเค ถ้าเป็นเหตุผลแบบนั้นนะ อืม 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 เพราะตอนแรกต่างคนต่างกระจายไปถูกไหมแต่นี่เป็นวันที่ได้มารวมกัน อืม ดีแหละ ฉันจะเอาวันที่แกมันรวมกันเปิดพินัยกรรมเนี่ยหรออ่า อืม ใช่ แล้วคือ แต่ ทุกคนมัน ฉาก มีเหตุจูงใจกันหมดไงยกเว้นซึ่งตัว อืม ชีเองอะคือคนที่แบบไม่ได้ถูกสงสัยว่าจะมีเหตุจูงใจให้ไปจิ้มอ่ะ ใช่ไหม อืม เพราะเป็นน้องน้อย เอ่อไม่สามารถเดินได้ อืม แต่รถนะฉากนะฉันชอบนะที่ฟ้าแลบแล้วแบบแป๊บ อ๋อแล้วก็ๆสะท้อนบนห ชอ น้า บ อย่างเงี้ย ฉันชอบผมพลอยพัดที่มันอยู่อย่างเงี้ย เออ อืม แล้วมุมกล้องอย่างเงี้ยโอ้โห แต่มุมกล้องแบบ หลอ มัน น นั่งเฮอร์เรอร์มากอะ จริง น่ากลัว แล้ว ก อ ว่า ยู่ หนัง ดีๆ ผี ก็ บางเรื่องอีก เอามาอย่าง ดี นี้ ๆ แล้ว เอา ปลา ดี เข้าปลาย ๆเนาะน่ากลัวหนังผีบางเรื่องอีกจริงๆคือแบบมุมกล้องแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ย วิธีการเล่น อืม ด้วย มันดูแบบ มันดูจิตอะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งจริงๆแล้วพลอยพับเป็นคนเสียงหวานนะ เนาะ เพราะว่าเสียงหวานนี่แหละป้า โอ้ย ยิ่งหลอน โอ้มันหลอนเนาะ ยิ่งหวาน จริ เนี่ย ง ยิ่งหลอนจริง เพราะว่าคือถ้าสมมติว่าเสียงหวานแล้วใส่ความกระแทกของอารมณ์เข้าไปอ่ะ มันจะทำให้เสียงไอเสียงที่มันหวานเนี่ยมันแบบแผ่แล้วน่ากลัว เหมือนป้าโฉมอะจริงๆป้าโฉมเสียงหวา อื น ม อืม แต่พอป้าโฉมเป็นคนเสียงแบบเบาเสียงลมเบาค่อย นะ เบา ค ค่อย รับ เบาค่อยแบบ มันไม่ค่อยสม่ำเสมอ มันเลยดูหลอนเห็นปะ อืม ดูหลอนดูแบบจิต แล้วมันจะดูแล้วมีความเชื่อนะว่าแบบว่าคนที่บุคลิกหรือเสียงหรืออะไรที่มันดูแบบซอฟๆอ่ะหันมาทำเรื่องแบบนี้ได้คือมันต้องสุดแล้วจริงๆอ่ะ อืม มันต้องแบบโอ้โห สู้แบบ เส้น มา ความอด จ ท น นมัน ตร ขาด อ ปึง กแต่ อะไรแบบนั้นน่ะ แล้วนางจิ้มพ่อตัวเองได้อ่ะ อันเนี้ยเป็น อัน ซีนเดี เนี้ ยวย ที่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ซื้อนะเอาดีๆบอกตาม อะไร ตรงอันนี้คุยต คื รง อ ๆอันนี้คุยตรง อันนี้ก็รู้สึกเหมือนกันว่าทำไมเหตุผลอะไรแล้วมันคือพ่อตัวเอง รัก คือ แม่มากกว่า ส่วนตัวมองว่าซีรีส์ขาดการเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของป่านกับแม่ เราเลยไม่รู้ว่านางรักกันขนาดที่สามารถเอากรรไกรยักษ์จิ้มพ่อได้เลยหรือเปล่า เราเห็นแต่พ่อน าง มามีความ นาง สัมพัน เก ธ์ ลีย กั ด บป่าน พ่อ นิด อยู่ นึง แล้วหรือเปล่า ๆนี่แหละ อัน นี่ นี้ แหละ ไม่ ประเด็น รู้ มันไม่มีไงมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าสมมติใส่ ใช่ไหม ไปหน่อยนึงนะเอาแค่เรื่องที่แบบว่าอีป้าโฉมไปปั่นหูหน่อยนะ สมมุตินะแล้วบอกคุณฝ้ายรักคุณป่านมากเลยนะคะอะไรสมมุตินะ อ่า อืม เพราะว่า มั เขา น ไม่ ไม่ มี มี เล่า สั เรื่อ ม ง พั เล น ย ธ ไง ภา ค พ วามสัม ระห พันธ์ ว่าง กับ พ่อ แม่ ลูก อืม พ่อกับลูกก็ไม่มี ซึ่ง มี มัน น้อย น้ เดียว อย มันเลยกลายมาเป็นว่าการที่พ่อไปเดินหาลูกในป่าเนี่ย มันดูพ่อแบบทวิน ตล หา อ ลู ด กจังเลยอ่ะ นึกออก อัน ปะ นี้ป่านเรียกออกไปใช่ไหม ป่าน บาง เรียก นั้นก็ ไป พ่อป่านเรียก สายป่าน เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงๆนะ โท พี่ว่าน มันอันเนี้ยประหลาดนิดหนึ่งคือเป็น อืม ซีนที่พี่ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่คืออย่างที่บอกเนอะว่าเราไม่เห็นว่าความสัมพันธ์ของแม่กับป่านน่ะมันลึกซึ้งมากน้อยแค่ไหนจนทำให้เรารู้สึก ถู ได้ ก ว่าแบบลูกต้องลุกขึ้นมา แล้วลูกเล็กจัด ขนาดนี้ ลูกเล็กจัด เพราะลูกต้องอายุเท่ากับใคร อายุเท่ากับ น่าจะ แก ตอน ดีชัก
อ่ะน่าจะเป็นระห โต ว่าง กว่ายายฉัน นะ นิดนึง โต ป่ะ กว่ายายชัน เอ ระห อ ว่างพุทธพิชากับฉัตรฟ้าถูกป่ะมันจะต้องเป็น อืม ระหว่างสองคนนี้ถูกป่ะซึ่งมันก็ไม่ ใช่ ได้โตแบบพุทธพิชาที่รู้เรื่องอะไรขนาดนั้น อืม อะไรอย่างเงี้ยพี่ส่วนตัวพี่นะพี่รู้สึกแบบเฮ้ยมันคัดถ้าไปขนาดนั้นน่ะ คือมันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับแม่อะไรขนาดนั้นหรอกนึกออกปะหนึ่งนะ อืม ถ้าไปเด็กขนาดนั้นสองคือมันไม่มีแบ็กกราวด์สตอรี่ของแม่อย่างที่บอกแหละว่าแม่กับแม่รัก ปาด ได้รับปาดแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วป้ารู้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม อืม มันเลยไม่รู้ว่าแบบว่าจะไปจึ้มจึกพ่อทำไมอ่ะ อืม ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาตัดหรือเปล่า แล้วจริงๆนั้นในนิยายมีหรืออะไรเงี้ยก็ไม่รู้อะไรอย่างงี้นะเอาอันนี้ตรง ก็ ๆ เป็น แต่ ไป ว่า ได้ ส่วนตัวคือพอมันออกมาเป็นซีรีส์ปุ๊บอะมันไม่เห็นปมนี้จริงๆเนื้อออกปามันไม่เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของความสัมพันธ์ของตัวละครมันก็เลยงงๆอะไรเงี้ย แล้วประกอบกับการที่เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่กายภาพบำบัดมาให้เดินได้อ่ะ อืม จิ้มจึกผู้ชายคนหนึ่งได้ขนาดนั้นนะ เอ เป็น อ ไปได้ อัน ไหม เนี้ย พูดว่าเป็นไปได้ กำลังจะพูด อ่ะ ต่อว่า เขาวิ่งไง ว่าน างวิ่ง แรงในการแทงแล้วแขวนตัวผู้ชายที่ใหญ่กว่าเป็นเท่าตัวคาไว้กับต้นไม้ได้ มันจะต้องออกแรงเวอร์ชันไหนกำลังส่งต้องเวอร์ชันไหน คือ วิ่งไง วิ่งเข้าใจ กำลัง เล มอย งอย่างที่พี่กำลังมองอย่างที่ปอนพูดว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่าความแค้นนั้นไปไม่ถึง ด้วยแล้วก็เอาของพี่มันมีทั้งสองกรณีคือ mental ด้วยแล้วก็ figure ด้วยคือแบบว่า mental อืม คือแบบในระยะความรู้สึกของความรู้สึกจริงๆอ่ะพอมันปมมันไม่เราไม่ได้เห็นความสำคัญของตัวละครเนาะถูกปะ อืม ว่าแม่กับป่านมันอะไรแค่ไหนยังไง เราก็เลยไม่เห็นแรงจูงใจมากขนาดนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองคือแบบด้วย figure ด้วยอ่ะป้า อืม อืม ด้วย figure ด้วยอ่ะพี่วุฒิคือแบบตัวใหญ่กว่าฉันนะ อืม อืม แล้วน้องพลอยพัดคือแบบหมายความว่าสูงใหญ่ นิดนึ ตุ ง กี้ไม่ใช่หมายความว่าอ้วนทุบ ไม่ได้อะไรไม่ได้ว่าอะไร สาบานสิทำมาตกหน้าดึงคางไม่มีเหนียงขนาดนั้นอารมณ์เสีย คือเนี่ยแล้วอันนี้มันเป็นทั้งสองแบบส่วนตัวนะพี่เลยรู้สึกว่ามันแบบมันหายหมดเลยตำแหน่งที่จิ้มอะไรอย่างเงี้ยเราอันนี้บอกตามตรง เพราะมันเป็นซีรีส์ไทย แล้ว อืม ดันซีรีส์เรื่องนี้ดันดี อะไรอย่างเงี้ย คือตำแหน่งที่ยืนปลายมีดปากอะไรเงี้ยไอ้กรรไกรที่ปากอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูแล้วรู้สึกแบบล่วงหมดอ่ะพวกเนี้ยศพล่วงหมดนะศพพลอกหมดนะนึกออกปะ อืม อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถูกแบบตึงจนแบบ คือถ้าภาพศพอยากให้ออกมาสวยแล้วแบบปักปุ๊บแล้วศพนิ่งศพแบบอยู่อย่างนี้หน่อยนึงอะไรเงี้ยนึกออกปะแล้วปักที่ท้องอะล่วงยังไงก็ล่วง อืม อืม ยังไงก็ล่วงหนึ่งนะนึกออกปะมันจะต้องแบบ โอ้โห หรือไม่ก็ต้องแทงก็ต้องง้างขากันถ้าง้างขากันไกลขึ้นนะแล้วแทงแบบตรงนี้อันหนึ่งแล้วตรงนี้อันหนึ่งอะนึกออกปะ อืม แล้วปักไปกับตัวอันเนี้ยเชื่อ แต่ ห ถ้า รือไม่ก็ปักไปต้นไม้ที่มันเอ็นอย่างนี้หน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย ให้มันนอนเหมือนค อืม ล้ายๆนอนพาดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือนอนคือตำแหน่งที่ปากกับแรงกับแบบเนี้ย มันอาวุธเนอะเอกเนอะมันกรรไกรตัดหญ้าน่ะ คือมันแหลมพอแต่มันไม่สามารถโฮอะไรได้ ยกเว้นว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะโฮแบบนี้ได้เลย คือคุณต้องแทงจนกระทั่งไอ้เขาเรียกอะไรนะตรงตาไก่อ่ะ อืม มัน แทบ มุด จะ เข้า มิ ไป ด อ ไป ยู่ ถึ ใน ง บอดี้อ่ะ เออ อืม คือแรงที่มันเข้าไปปะทะขนาดนั้นต่อให้วิ่งอะ ไม่ถึงนะ เพราะว่ามันจะต้องมีแรงสะท้อนของหนังด้วยของต้นไม้ด้วยที่หนูคะกรรไกรเนี่ยหนูมีแรงตัดหญ้าให้มันได้อย่างนั้นหรือเปล่าล่ะถ้าสมมติหนูจะจิ้มต้นสนแล้วมันต้องค้างศพได้อ่ะ มันต้องคือทะลุไปที่อีเนี่ยมันจะต้องทะลุไปที่ไม้นะ อืม ใช่ ถูกต้นไม้นะถูกป่ะแสดงว่าเขาต้องแทงทะลุต้นไม้ได้ แต่ว่าก่อนทะลุต้นไม้คือทะลุล่างด้วยนะ กับแรงเนี่ย แล้วโดยปกติอ่ะไอ้แหลมอะที่เราแทงไม้อ่ะ เราต้องบอกอย่างนี้ถ้านึกถึงการปามีดอ่ะ อืม เราต้องปาไกลขนาดไหนแรงส่งไประยะเท่าไหร่ถึงจะจึกเข้าไปแล้วถึงจะคาอยู่ เข้าเนื้อ แล้วมันยังไงมันเข้าไปก็ไม่ได้ลึกนะนิดๆหน่อยๆเพื่อให้มันคาอยู่ แต่อันนี้คือโซเดคือ เอา ถ้า ตรงๆเอา ถ้า ตรง สลับ
เป็นที่มังกรสำยินเนาดี เฮ้ยเข้าไปเลยเนี่ย เชื่อ อันนี้พี่อันหรือนี้คือคุณตำรวจถูเชื่อกไหมถูกไหมมันคือพี่เชื่อว่าหนึ่งคือแรงส่งไม่พอหรอก ไม่พอยังไงก็ไม่พอ ถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ถูกมาเพื่อเป็นนักฆ่า เป็นค่ะ นึกออก ตั้งไหมใจจะจิ้มหลายคนอยู่ เออทำไมแบบต้องใช้กรรไกรใหญ่อ่ะทำไมไม่ใช่กรรไกรเล็กแบบ แล้วจะไม่ได้จิ้มอะไรๆเดียวเปิดฉัดอ่ะอย่าลืมนะว่าเขาเปิดซีนมาให้เราตั้งแต่ตอน EP หนึ่งนะพี่จำได้ว่าอีเกนไก่เนี่ยที่อาขจรเขาเดินมาแล้วแขวก็แขวนนแขว ไว้ตรงตะแล้วแกรก็ส่องงอ่ะแขวนเขาไว้ปีนแบบชัแล้วก็แบบดเชียแง่งอย่างเงี้ยคือเขาเล่ามาดีเขาปูมาดีว่าแบบว่าอีตัวอุปกรณ์ที่ตัวละครใช้แม่งแบบกลับมาใช้เขาอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบว่าคืออารมณ์มันคือเก็บงานแหละแต่พอมาเก็บงานแบบนี้พี่รู้สึกว่ามันแบบ เอาตรงๆเสียดาย อืม เสียดายจริงๆ เพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าฉันเคยพูดไว้แล้วว่ามันควรจะเป็นแบบไหนอย่างไร แล้วพอมาถึงเวลาเฉลยปุ๊บแล้วมันไม่ใช่อย่างที่ฉันพูดไว้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะแต่คือตอนที่เราวิเคราะห์กันอ่ะมันคือมันเราวิเคราะห์เรื่องแรงอยู่แล้วถูกป่ะเรื่องแบบสมรรถนะของคนศักยภาพแหละศักยภาพของฆาตกรน่ะมันจะต้องมีเยอะขนาดไหนถึงมันถึงจะแทงได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันจะต้องเป็นผู้ชายร่างใหญ่อืม ที่สามารถที่จะทะลุได้ขนาดนั้น แล้วศพก็ไม่ร่วงนิดก็ออกไหมนึงนะศพคือยืนอะไรอย่างเงี้ยคือภาพสวยออกมาแบบงงแบบหูตึงตามากอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องซัสเพนแล้วก็เกาะมาบนความเป็นจริงหมดเลย มีหลักฐานมีพยานมีการเก็บนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเลยกลายมาเป็นแบบส่วนตัวซีนเนี้ยที่ไม่ซื้อซีนนี้นะคือที่ไม่ซื้อถ้าอืมถ้ามันไอ้นี่กว่านี้มันก็จะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นเนาะไปใชปัก่ ที่อยู่บนจอมปลวกก็ได้อ่ะหรือ แล้วสหรือแบบโคลนก็ได้ ถ้าโคลนอือะมอะไรอย่างเงี้ยจบพ่อถอยแล้วล้มอะไรอย่างเงี้ยเอปักอแล้วก็แบบคอมพ่อแล้วจึกอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอารมณ์อย่างเงี้ยแล้วอันเนี้ยเชื่ออืมอะไรอย่างเงี้ยคือมันดูแล้วมันโดยบแต่ริเข้าใจบริบทเลยบทแหละเพราะถ้านิดเกิดนึงใช่นิดนึงถ้าถ้าเกิดสมมติจะไปค่อมปุ๊บแล้วจิ้มจึ๊กไปมันก็จะกลายเป็นรอยเท้ามันก็จะเป็นใดๆอีกสารพัดสารเพหลายสิ่งอืมเนาะหลายสิ่งใช่ไหมอืมนิดเดียวนิดเดียวเนาะนั้นเป็นไรก็แต่ว่า overall 99%คือมันสมบูรณ์มาก ใช่อืมใช่ไม่แค่ได้หมายความจะให้ว่ามันเป็นไม่ซื้อร้อยเนี่ยไม่หมายความว่าไม่ซื้อซีนนี้แล้วทุกอย่างล่มจมไม่ใช่นะจ๊ะเธอเขาทำดีโอ้มันจะแบบมหาศาลแค่เราดีรู้สึกว่าดีถ้าทำให้เราเชื่อในถ้าซีนนี้ได้อีกเอออ่ะโอ้มันก็โหจะไปไกลกว่านี้อีกเออมันถามว่าสาเหตุการตายมันสามารถเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนโอเคมันถ้าปูปมแล้วมันเชื่อได้เพราะว่าในบทมันเท่มันใส่มาแล้วเท่คืออืมพ่อมีคำถามใช่ไหมว่าหนูทำอย่างนี้กับพ่อทำไม อืมแม่ก็มีคำถามแบบนี้กับพ่อเหมือนกัน มันเท่แล้ว มันใส่มาเพื่อ1 2 3 4คลายให้หมดแล้วว่าสาเหตุที่มันจะต้องฆ่าคืออะไร แต่น้ำหนักเชื่อมากน้อยแค่ไหนล่ะ ถูกปะล่ะนะมันมาถึงเรามันทำให้เราเชื่อมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองคือในบรรดาอื่นๆใดๆอ่ะมันทำให้เราเชื่อมาเยอะมากไงเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีชีวิตปวดดีหัวจน5 นาทีสุดท้าย ที่สุด ที่อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ผิดหวังกับ Snap 25ในการทำเรื่องแบบนี้ ไม่ผิดหวังเลอืยมตั้งแต่แบบได้รักหักหลังแล้วหนึ่งอะไรเงี้ยนึกออกมาสองคืออะไรเงี้ยแล้วผลงานต่อไปที่เขากำลังจะมีอีกโอ้โหก็เป็นซัสเพนอีก เออคาดหวังได้เลย อันนี้คือทางถนัดเนาะก็ของคือของ ที่ดู Snap จริงไพลอตเปิดมาคือมีคนตุ้นได้ EP 1เหมือนกัน น่ากลัวเหลือๆใช่เกินแต่เปิดด้วยคนตุยนิดปังนะตั้งแต่ด้วยรักอืมแล้วนะตุยเออก็ใช่ตุยก็ปังหล่นอันนี้ลงมาตุยอันนี้ก็หล่นมาตุยเหมือนกันคราวนี้มันจะหล่นมาอีกปะวะรอเลยรอเลยเพราะว่าเพราะว่า พี่เติ้ลบอกแล้วว่าถ่ายทำไปได้แล้วเกือบครึ่งแล้วนะเกือบเดี๋ยวก่อนนะศพแรกคือคารถใช่ไหมหล่นมาตุยคารถอ่าใช่ป่ะคารถใช่แต่งงานใช่ไหมศพสองอันคือนี้ค่าบ่อในสระน้บัวใช่ไหมไม่ตุยด้วยอันนี้คือลงมาแล้วยังไม่ตุยอืมเท่ากับยังไม่เป็นศพถูกไหมแต่ว่าเปิดด้วยซีนคือฆาตกรรมถูกไหมอืมเลิศอันที่ 3ในหีบไม่ใช่เหรอใช่ไหมำในที่หีบในไพลอตอ่ะในหีบตายแล้ว
ตายแล้ว นี่แล้วมี มัน มื ต้ อ อง แล้ว ปั มี ง มือโผล่ใช่ป่ะ เออ ตายตาย เอ ตาย อ หน้าปังหน้าปัง ปักเลย ร ได้ อ ไหม เถอะ ปัก ไม่ เลย นา ได้ น ไหม เกิ ว่าน บอก ร ว่า อ ฉันว่ามันจะต้องปังจริง ๆ แล้ว อื ถ้าม จริง อย่างที่เราถ้าใครได้ดูคลิปสัมภาษณ์เนาะ ใช่ เราก็จะยื่นเอกสารขอเบิกตังค่ายา เราก็ยังไม่รู้ ล่ว ว่าง เขา ห จะ น้า ให้ตังค์เราไหม หรือเขาอาจจะแบบว่าเอ่อไปเซ็น MOU กับคุณหมอ ถ้าสมมติว่าแฟนบอยไป ไปพบอะไรเงี้ยก็ให้รักษาฟรีอะไรอย่างงี้ไป แต่ว่าให้เลี้ยงไข้ ไม่ เลย เรา นะ เราไม่เบิกพาราแล้วนะ เราต้องเบิกไอบูโพรเฟนแทนแล้วนะ ไอบูโรเฟนเหรอ เลิศ ไอบูโรเฟนกินเยอะไม่ดีนะ มีผลต่อไตต่อตับนะ เอาล่ะทุกคน พอไหมพอประมาณไหม13-14ก็ประมาณนี้เนอะพี่ว่าจริง ๆ แล้วเรื่องมันเท่แล้วทำออกมา อืม ดีมาก แล้วก็พี่เชื่อว่าโอ้โหพัฒนาการของนักแสดงที่มาแบบในเรื่องนี้เนาะใครจะมาเป็นเรื่องแรก ๆ อย่างจริง ๆ อย่างเงี้ยก็เอาตรงๆนะ แรก ๆ ก็ขัดใจนะ อันนี้บอกตามตรงแรก ๆ ก็ขัดใจนะ แต่ว่าพอหลังๆเล่นไปเอาอยู่เหมือนกัน เอาอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบ้างที่แบบดูแบบน้ำหนักมาไม่เท่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนอื่นเขาเล่นมาประมาณนี้แล้วด้วยความที่คาแรคเตอร์ของน้องพอมันเป็น EP 14ปุ๊บเนี่ยเรารู้แล้วแหละว่าน้องมันต้องเล่นแบบซ่อนแล้วซ่อนอีกอะตอแหลว่าตอแหลว่าไม่ตอแหลอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นมันก็เลยยิ่งแบบ ยิ่งอันนี้ไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันเล่นให้หนักชัดแบบชมพูไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่มีซีนให้แบบ มันมีแต่ซีนที่มิสลีดให้นางอ่ะ เดี๋ยวออกป่ะแต่ว่าไม่มีซีนให้แบบให้เราเข้าใจได้นางได้อย่างถ่องแท้จริง ๆ นางจะแบบเล่นอะไรมาแล้วเราคิวเลียสมาตลอดเพราะว่าการแบบ จนวันนี้เนาะเรายังไม่เข้าใจพุทธพิชาเลย จริง ๆ ไม่เข้าใจจริงๆณวันนี้ก็ยังไม่เข้าใจการเดินเฟสออกมาจากแบบสถานที่จมน้ำของน้องสาวเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะมันดีนะครับดีมากๆบทแสงสีเสียงพี่เชื่อว่ามันเป็นการเอาเทเตอร์ลิสติกเนี่ยมาออกอยู่บนซีรีส์ได้อย่างชัดเจนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแสงโปรดักชันเนาะการโปรดักชันดีไซน์เลยมันดีจังเลย ดีจังครับแล้วแบบเราได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้พูดคุยกับเจ้าของบทประพันธ์นะแล้วก็มาเป็นผู้เขียนบทนะแล้วก็มาเป็นผู้กำแล้วก็ผู้กำกับด้วยอะไรเงี้ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยผลงานชิ้นนี้มันเจ๋งว่ะเนาะคนไทยเจ๋งจริงแล้วนี่แหละสาเหตุที่แบบซีรีส์ไทยจะไปทั่วโลกก็เพราะอย่างนี้แหละครับนะก็มาสนับสนุนซีรีส์ไทยไปกับพร้อมๆกันกับพวกเรานะจ๊ะอย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยนะจ๊ะนะแล้วก็การสนับสนุนของทุกคนคืออะไร Subscribe ไลค์หัวใจแชร์รวมถึงการเรียกเพื่อนมาดูพร้อมๆกันกับพวกเรานี่แหละนะครับที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าชอบแบบไหนยังไงอะไรยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าเสียงสะท้อนของทุกคนถ้าไปถึงSnap 25แล้วพี่เชื่อว่าเรื่องหน้าเขาจะมาพูดมาคุยกับพวกเราอีกนะแต่สำหรับวันนี้พวกเรา4คนคงต้องลากันแล้วนะครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรน้องสาวหายนะไม่มีนะจ๊ะไปเจอกันเรื่องอื่นจ้ะสำหรับคลิปนี้บายครับสวัสดีครับ สวัสดี สวัส ค ดี รั ครับ ครับ บาย บาย